วัสดีค่ะนะคะวันนี้นะคะเราก็จะมารีวิวพัสดุที่ได้มาจากร้านซากุชิแกมมี่นะคะหรือร้านพี่แก้มนั่นเองเราก็ได้ผลพัสดุกลับไปเรียบร้อยนะคะก็เป็นกล่องขนาดบรีนะคะก็เหมือนกล่องที่แล้วเลยที่เราสั่งล็อตที่1อันนี้เป็นล็อตที่2ก็หมดแล้วนะคะหมดแล้วก็ค่าส่ง42 บาทนะคะค่าส่ง42 บาทร้านจากร้านซากุชิแกมมี่ IG ซากุชิ_แกมมี่บอกว่าไอ้แป๊ะมันให้กระดาษเช็ดทู่แมวมันแล้วก็ลายของแก้มเดี๋ยวไปดูใน IG ก็ได้ส่งแบบ EMS นะคะก็เดี๋ยวดูเลยนี่เป็นของกระดาษโน้ตนะคะที่ฟ้องจังไม่อยากจะฟ้องนี่คือชูขยะกับเพื่อนแพ็กเกจชอบมากๆเลยก็คือบานาน่าไม่แต่เขาติดให้นี่คือกล้วยแบบvegetable family นี่แพ็กเกจแล้วก็มีลายเส้นตรงนี้นี่แล้วก็เป็น vegetable family ถั่วนิ่มแล้วก็สวยด้วยนี่จะเป็นลายเส้นอยู่ตรงนี้นะคะอันนี้จะเป็นบางแผ่นมินิดิสนีย์เดซี่ดักนี่จะเป็นแพ็กมันเหมือนเป็นสติกเกอร์นะคะไม่รู้อะแล้วก็จะมีลายเส้นตรงนี้กระดาษโน้ตรีวิวไปแล้วส่วนอันนี้เป็นของเราอันนี้กระดาษโน้ตเราแยกไปแล้วอันนี้คือส้มอินคอสตูมนะคะโลมากนี่จะเป็นแท็กแล้วนี่ก็จะเป็นปลั๊กปี้นะคะที่เสียบโทรศัพท์แล้วก็สติ๊กเกอร์เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะกล้องไว้โอเคนี่จะเป็นลายเส้นเห็นดำๆไหมสโลว์นิดหนึ่งนี่จะเป็นพายชาวกันค่ะคือเราแกะออกมาแล้วจะแพ็กเกจเลยนี่เทปใสไม่เห็นนี่มากเลยแพ็กเกจโอ้น่ารักไม่สลบที่เห็นเป็นสีขาวๆนี่คือกาบมะพร้าวแต่กลิ่นแรงมากเลยนะคะแนะนำว่าแรงมากนี่นะเตือนแล้วนะเบียร์โซเวียตชอบของเพื่อนคือมันนิ่มเราซื้อตามเพื่อนดีกว่าถูกซีคิตตี้น่ารักมากมายนะจ๊ะสำหรับวันนี้ลากันไปก่อนบ๊ายบายค่ะ